ละเมนว่าโน่นายพ่อเข้าแล้วสัญจรฟอนแอนพ่อเข้าแล้วสัญจรฟอนแอนสุดสะเด็นรวยเดิงแค่นหน่อยอ่อยเสียงมาเว้าเรื่องถึงถิ่นแดนอีสานการพบเดินหงเจริญเดี๋ยวนี้มีแสงสีไฟฟ้าหูตาแจ้งสว่างมีหนทางแล่นเลี้ยวไปได้ง่ายดีไปพุ่นพี่ก็รถแล่นเร็วไวไฟเหลือยนต์เครื่องบินก็มีพร้อมซ้อมไปนี่ป่าเพนี่หีดเก่าซ้อมไปนี่ป่าเพนี่หีดเก่าของโบราณแต่เข้าสีเหลือข้างสำใดมาสร้างอีสานด้วยกันมาสร้างอีสานด้วยกันยุคสมัยนี้นั้นมันกำลังเปลี่ยนแปลงหากเรานี่ไม่มาร่วมแรงหากเรานี่ไม่มาร่วมแรงอีสานคงแห้งหมดแรงลอยลาเสียดายมูลมั่งทางเก่าปู่ย่าของเราสืบสาวกันมามาเถิดพี่น้องเอามาเถิดพี่น้องเอามารวมกันเถิดหนาสร้างอีสานให้รุ่งเรืองเมืองไกลๆผู้ไทยเล่นแสนยานเมืองไกลๆผู้ไทยเล่นแสนยานลือกันดังสถานอีสานนี่สุขเย็นอย่าได้เว้นถิ่นปล่อยวังไปโลกอีสานอย่าไล่ถิ่นเดิมด่าเขาการศึกษานั้นละเด้อหมู่เจ้าสิเป็นแนวอยู่ส่งให้มันดังโป่งเจริญขึ้นกว่าหลังเจริญขึ้นนี่กว่าหลัง